เข้มสร้างพอมีตู้คำพี่น้องเลยเบิดเลยล่องคานนี่กลายเป็นห่วยเนาะพี่น้องน้ำท่วมเข้มสร้างน้ำท่วมมันเข้มสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะกลายเป็นผู้ประสบภัยทันทีบนเห็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเลยเนาะหัวอุปกรณ์เฮาเปียกหยับหัวมาบัดเดียวพี่น้องไอ้พายุเนาะตัวเฮาเป็นอะไรเนาะทั้งพี่เนาะเปียกหมดเลยทั้งแม่ครัวเฮาเก็บถ้วยอันนั้นอยู่ในห่มยังเต็มน้ำไปกลับก่อนเฮาก็ได้ทางย่านแต่ทิ้งแขวแล้วพี่น้องเอ้ยคอยเด้อคนขับรถเด้อเมื่อส่งเป็นตู้คำเพราะว่าพ้นโชคเพิ่นบ่มีมันแมนสร้างกับเปียกเพราะสร้างโอ้พี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็ได้เปียกเบิดมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ยไม่เท่าเลยน้องมาหลัดเลยโอ้ไขหัวให้ลูกพี่น้องเอ้ยเปียกแม่เอ้ยเบิดเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เปิดภาพมาน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีบ่เก่งบ่มีหบบอลอยู่บ้านนี้พี่น้องเอ้ยป้อทุน้ำท่วมสร้างก็กลายเป็นผู้ประสบภัยเนาะโคตรอลีพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งพายุเข่าเบิ่งเนี่ยเข้มสร้างพอมีตู้คำพี่น้องเอ้ยเบิดเลยล่องคานนี่กลายเป็นห่วยเนาะบนเห็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเลยเนาะหัวอุปกรณ์เฮาเปียกหยับหัวมาบัดเดียวพี่น้องไอ้พายุเงินชานเพราะว่าทั้งพี่น้องเอ้ยทั้งพี่หันกำแพงเนาะบ่ทางนั่นเลยน้ำผัดมาบันเดียวบัดนี้ฝนตกแห้งน้ำนี่ไหลไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยอยากบดเลยปูนเฮาจะเป็นอะไรละตีเอ้ยบอกพอสร้างกันจนบอนนั่นเลยเนาะมันมอเข่าอันนี้ฮะเปียกหมดเลยเนาะโอ้บอนที่พักอาศัยสร้างเปียกแต่ว่าโบเมนเปียกหลังคาได้เปียกทั้งพื้นพี่น้องเลยฝนแห้งกระดอกหัวเสียหายหมดเลยเข้าได้ก็โดยพอสบายดีโอ้โดยมือแรงก่อนพอเดี๋ยวเขาจะโทรถามเจ้าของเพิ่นโดยได้เดี๋ยวจะถามเราก่อนมือแรงในบ่มีบนอยู่ได้เนาะเปียกบนเลยเขาอยู่พ่นที่สังไข่อยู่นี่ว่าฟ้าอยู่คุ้มอยู่ที่แต่คุ้มก็ให้ทุกคนเดี๋ยวก็เลยว่าหยุดงานทันทีพี่น้องเอ้ยหยุดสัวข้าวหัวสิคออันนั้นน้ำอ้ายเพิ่นก่อนเจ้าของที่ไอตามใจนะพี่น้องเนาะหัวสิคอย่ายเข้มย่ายนี่ยับมาเพราะว่าทั้งพี่เป็นกำแพงพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะคันเห็ดเฮือนต่ำนี่ก็คือสิเป็นแบบนี้แหละคันเฮือนบ่มีแอวเนาะแต่ว่านี่ให้ผู้สร้างเพิ่นเห็ดแอวเฮือนมีแอวให้เป็นตู้ค้ำมึง
เปียกไปเลยพี่น้องเอ้ยหรือว่าเฮากะบ่ทันพี่น้องเอ้ยเครื่องของยันมันใหญ่บ่ทันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกแน่พี่น้องเอ้ยมันก็สิลำบากนี่น้องสาวกับถ้วยบ่วงไปแล้วบ่มีอันน่ะแม่ครัวเฮาเป็นอะไรเนาะทั้งพี่เนาะเปียกหมดเลยทั้งแม่ครัวเฮาเก็บถ้วย อันนั้นอยู่ในห่มนี่ยังเต็มน้ำ อืม พอที่จุดที่เหนียวเปียกกระโดด บริสุทธิ์ ลายมือ คือจังล่างนางมันคำแล้วก็ได้พายุแห้งอะไรเนาะพายุมาบัดเดียวพี่น้องเลยแนมปึงหูน้ำอังอยู่ ขนาดทางนี่ยังอันนั้นเนาะมันน้ำระบายบ่ทัน ทางกับเต็มขาดที่เนาะ แม่นดูว่าแห้งอยู่บันไดจังจูดลาตีเอ้ยไว้กองไว้บนหนึ่งบนได้บนหนึ่งให้มันแดดๆก่อนเขาจังจูด เพราะว่าช่วงนี้กับฝนตกแน่พี่น้องเอ้ยก็มาอื่นห่อเข่าแล้วก็ฝนห้ำเนาะห่อเข่าฝนตกลิ้นแต่ละปีก็ได้มาอื่นว่าสิคออันสร้างว่าสิใหญ่แคมขึ้นมาเทิงนี่นั่นนี่คือสิโบเปียกปันไดดอกพี่น้องเอ้ยโอ้มีตู้เพิ่นตัดไม้เอาพื้นได้พี่น้องเอ้ยมีตู้คำเพื่อล่าเมื่อทรงเพิ่นแล้วนี่ก็สิเมื่ออะไรพี่น้องไอ้คำแล้วสิวันอะไรสร้างกระเป๋าเครื่องเป่าคลองเมื่อยากมันทางมันยากแน่เมื่อกะยันแต่ฝนมามือแรงเนาะสั่งเนาะถ้าเห็ดจังใดเดี๋ยวถ่ายให้แม่บิ่งเบิ่ง ลูกค้ามาก่อนจะสิมาก็ทำไม่ใช่หรอก โดย เคยเรียกว่าเคยเรียกว่าเคยคนมีเดียวทุกข้าวอย่างนี้เลยปูนเฮาพี่น้องเลยคือว่าพายุแห้งเด้อพี่น้องเด้อเนาะตรงนี้ก็ฝนตกแน่มันก็นั่นแหละเนาะเพราะว่าค่ะมาเห็ดแล้วเลยสิอันหลังคาก่อนมันมีหลังคายังว่าใครว่าได้เอาปูนเอายางไว้เนาะเมื่อได้พอเอ้ยบาทนี่ยันฝนห้ำลำทางเมื่อก่อนสั่งเลยยันฝนห้ำไปกลับก่อนห้ำก็ได้ท่านใส่บอกน้ำสั่งอาบพี่น้องเลยยังพันใส่ใช่เปลี่ยนไปว่าตั้งหลาย ทุกน้องสาวกับน้องเคยพี่น้องเอ้ยแผนกแม่ครัว ไปครับก่อนคอยครับเมื่อเนาะแผนกแม่ครัวกับพวกครัวพี่น้องเอ้ยทางย่านแต่ทิ้งแขวแล้วพี่น้องเอ้ยคอยเด้อคนขับรถเด้อโอ้ย่านเด็กถือทิพเข่าทิพน้ำเมื่อพี่น้องเอ้ย
กสลุผู้พายเสาหลาก็ไปทางหนึ่งพี่น้องเอ้ยเจอพายุถล่มเสาหลาเมื่อส่งเป็นตู้ค้ เพราะว่าพ้นโต๊ะเพิ่นบ่มีหมด ำแมนสร้างก็เปียกเพราะสร้างโอ้พี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็ได้เปียกเบิดพี่น้องเอ้ยทางป่ากับทางนี้เนาะสิเมื่อทางบัดธาตุอิงหังพุ่นแหละเพราะว่าอันนั้นสิคอยครับเมื่ออันนี้หนทางเมื่อเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวพามีแหน่พี่น้องเอ้ยกับน้องๆนี่แหละพวกคนแหงทางจนขาดอันนี้โรงงานน้ำก้อนเนาะฝนตกหนักพี่น้องเอ้ยอันนี้เข้าไปเงินเท่าทงเนาะเขาเงินหล่าใกล้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ไกลกันน้องกาซิเมื่อแวะซื้อแนวกินเพราะว่ามื้ออื่นผัดเห็นแนวกินให้สร้างพี่น้องเอ้ยเกิดบ่กันตา ระวังงัวเด้อทางหน้าเด้อว้ายของว้ายบ่ได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ยถ่ายให้เบิ่งได้บ่พอมีก็ได้ฮอดศาลากลางพี่น้องเอ้ยศาลากลางธาตุอิงหังวันที่โศกชะตาไม่อยู่เคียงข้างเราของเพลงไว้พี่น้องวันที่มีแค่เราจะอยู่เคียงข้างกัน วันนั้นคงมีแต่จมบนลุกคุกคานวันที่สลายกลายเป็นฝันพอทัดยิงห้างแล้วพี่น้องเอ้ยวันนั้นทั้งหน้าเฮาก็ไม่ทัดยิงห้างเนาะรวมทุกข์มากกว่าสุขแต่ไม่ไม่เคยน้องสาวไปซื้อแนวกินบ่พอมีก็สิเมื่อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปเมื่อเฮือนบ่พอมีพร้อมกันพุ่นไอ้น้องมันบ่มีบ่แนวกินอยู่พุ่นน่ะ แม่นเบิดแล้ว ต้องได้ลงตลาดอีกเนาะว้าพี่น้องเอ้ยโคตรได้คู่พะนางนี่กาไปใส่กับไปน้ำกันเปียกพี่น้องเอ้ยพี่ไปซะเนาะว่าน้องว่าสิเอาเงินไปซื้อแนวกินให้สร้างมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นยันไปบ่ได้ฝนตกตอนเช้าเนาะ ฝนตกแล้ว แม่นไปค่อยไปเด้อจักรตากระบุงพี่น้องไอ้น้องเคยก็ได้ไปพร้อมกันเลยบ่พอมีลงคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันฮอดเฮือนเฮาอยู่มันก็ประมาณลักปลาย2ลักพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ยไม่เท่าเลยน้องมาลัดเลยโธ่ไขหัวให้ลูกพี่น้องเอ้ยเปียกแม่เอ้ย โอ้ยเปียกมาแล้วลูก เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เข้าเปียกมาเลยพี่น้องเอ้ยเสียงเบรกหลุดโธ่พี่น้องเอ้ย เปียกเบิดเลย
อ่าเปียกมันหินอันนี้ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งสำนูตกน้ำบ่พอมีก็ได้เอาเครื่องไปสักน้ำพี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็ได้ขายหดเฮือนเลยเฮือนบ่มีตู้ซักผ้าพี่น้องเอ้ยจับบิดจับวางแล้วก็บ่พอไปจ้างเพิ่นปั่นให้นี่แหละบรรเทาผันมาแต่เวียกคำบัดคันว่าเฮาเอามือสักถูเอาผันมันเพื่อสิแห้งพี่น้องอันนี้ยังว่าใครแน่พอได้มันหมาดน้อยหนึงแล้วมาตากอันนี้นั่นสอบหนึ่งเนี่ยให้เพิ่น40,000พี่น้องเอ้ยฝนตกเบิ่งแน่เนาะน้องเคยกับน้องสาวถ้าเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยมันคือสิเปียกเสื้อกันฝนกับบ่มีเบิ่งแน่น้ำนะตั้งแต่อยู่สร้างเฮือนสร้างพี่น้องเอ้ย FC หลายทานเนาะกระทำบ่าวพะมีพี่น้องเอ้ยบ่าวพะมีเอ้ยว่าเป็นหยังคือมาค่ำมามืดแท้ลูกเอ้ยเพิ่นว่ากะกับเมียนมัดพี่น้องเอ้ยเมียนหันเมียนนี่ซอยพอสร้างคือมื้อนี้กับฝนตกทั้งเอื้อล่าแน่อุกระทึกดึกน้องพี่น้องเอ้ยจังไดกะฝากให้กำลังใจบ่าวพะมีเด้อพี่น้องเบิ่งบ่ได้อาบน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะขอกำลังใจจาก FC เนาะบ่ขอหยังหลายพี่น้องเอ้ยขอเบิ่งคลิปให้แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ขอคอมเมนต์ให้คอมเมนต์พี่น้องเอ้ยโดยน้ำจนเต็มแท่งหมดเลยเฮือนบ่พอมีค่ะจักแห้งบ่แห้งพี่น้องเอ้ยน้ำเศร้านี่หั่นบ่ได้มีจักดีเนาะหมดมาจนเต็มแท่งเลยพี่พายุเข้าตกหนักขนาดน้องเคยกับน้องสาวมาแหละพี่น้องเอ้ยหนาวจะเปียกเว้นบ่ฮะ คุณแทงหายว่า บ่กระดูกฮะ เปลี่ยนมีซีน้ำโค เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเรากินให้สร้างพี่น้องเอ้ยคุ้มอยู่ได้กับการเปียกไงเนาะเพิ่นแถมให้ไปหาอันเข้าไปในอาบน้ำอาบในเปียกเบิดพี่น้องเอ้ยไว้ออมใส่มักผักพี่น้องเอ้ยให้สร้างเนาะเพื่อนแม่ตู้คำอัดหัวก่อนฝนตกอีหลีหรอเท่าไปโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวพามีลืมบ่ได้ก็คือแม่กับพ่อเด้อเนาะทางแม่บิ่งพ่อเพชรพร้อมด้วยแม่ลัดแม่เรื่องแน่พี่น้องเอ้ยที่เพื่อนอุปถัมภ์คำสู้เนาะหรือว่าให้บ่าวพามีเป็นสะพานบุญให้ในตอนนี้ก็ขอให้แม่กับพ่อขอให้แม่แล้วก็พ่ออยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะสุขมาร่ำรวยที่ว่าเบิ่งคลิปมาพวกลูกนี่แหละก็เต็มที่ก็เวียกกับงานเนาะจนมืดจนค่ำพี่น้องเอ้ยทำบ่สู้กะเฮ็ดจังไดแนวว่าเวียกงานเฮาพี่น้องเอ้ยไปขอบคุณ FC ของบ่าวพามีเด้อสู่หม่องสู่บอนขอให้ขอแต่ความสุขความเจริญเนาะฝากเป็นกำลังใจบ่าวพามีแน่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี